here. Let's go back. ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนให้เดาจากแบ็คกราวด์ว่าเราจะมาทำอะไรกันเปิดกลุ่มของติ่งหรือเปล่ามีแค่นี้แหละก็คือวันนี้คือวันที่30ธันวานะคะซึ่งช่วงเนี้ยยังเป็นช่วงที่มีพวกกาโยแดจอนเยอะมากก็คือพวกงานปลายปีรวมศิลปินต่างๆของรายการต่างๆล่าสุดแล้วก็ทวิตไปว่าเวลาอัดรายการอย่างเงี้ยมันเหนื่อยมากก็มีคนบอกว่าอยากฟังอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์ว่าเวลาเราไปอัดรายการเพลงเล่นที่รายการเพลงแล้วกันเนาะมันนานขนาดนั้นเลยหรอซึ่งปกติเราดูรายการมันกี่ชั่วโมงนิดๆระยะเวลาที่ดาราที่เราชอบออกกี่นาที3 นาทีก็เพลงนึงอะ2 เพลงครึ่งอะประมาณ6 นาทีรวมตอนปิดรวมหมดแล้วไม่เกิน15 นาทีถูกไหมแล้วก็รายการส่วนมากจะเริ่มตอนเย็นใช่ปะแต่มันเป็นรายการสดทุกเพลงใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะคุณกิตติสมมุติว่ารายการเริ่ม5 โมงเย็นแต่คิดว่าเราต้องไปถึงกี่โมงบ่ายโมงนี่คือไอดอลหรือเราดิบ่ายโมงใช่ไหมทุกคนบ่ายโมงอะคือเสร็จแล้วอ้าวหรอฉันโดนหลอกมาตลอดชีวิตว่ามันเป็นรายการสดเหรอคือมันอย่างนี้น้องๆใจเย็นๆก่อนนะคะเวลาที่เราไปอัดรายการพวกนี้เขาจะนัดเราตั้งแต่ประมาณ8 โมงเนี่ยคือเป็นกลางสุดแล้วนะส่วนมากก็คือไปถึงก็คือฟ้ามืดอะเคยไปเช้าสุดกี่โมงตี 5แต่ส่วนมากจะแบบ7 โมง 8 โมง 9 โมงถ้าวันไหนโชคดีก็อาจจะมี11 โมงทำไมเขาถึงนัดเร็วก็คือสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่าซานกย่อมาจากคำว่าซาจอนนกควาคำว่าซาจอนแปลว่าล่วงหน้าคำว่านกควาแปลว่าอัดภาพอะบันทึกภาพล่วงหน้าวันหนึ่งมันมีนักร้องมาออกเป็น10 วงถูกปะมันไม่สามารถสดจริงได้ด้วยความที่ว่าฉากเปลี่ยนยังไงให้ทันแล้วไหนนักร้องเปลี่ยนชุดทันได้ไงเป็นไปได้ไงใช่เพราะปกติถ้ามีคนเล่น2 เพลงเวลาคัมแบ็คใหม่ๆมันจะเป็นชุดไม่เหมือนกันมันจะมีครึ่งนึงที่ถูกอัดไว้ก็อีกครึ่งนึงที่เป็นเรื่องจริงครึ่งที่อัดไว้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นวงที่เดบิวต์มาแล้วสักพักมีประสบการณ์วงที่เพิ่งเดบิวต์ใหม่ที่แบบว่าไม่ได้มาจากค่ายดังๆอ่ะคือรายการสดหมดเลยสมมติว่ารายการอ่ะเขานัดค่าย10 โมงเนี่ยแฟนคลับต้องพร้อมเข้าแล้วนะแสดงว่าค่ายจะนัดเราประมาณแบบ7 โมงครึ่งมันเช็คชื่อหลายรอบมากเว้ย7 โมงครึ่งอ่ะตัวต้องแบบพร้อมจะเช็คแล้วนะไม่ใช่ว่า7 โมงครึ่งเพิ่งแบบลงจากรถเมล์กำลังจะเดินไปก็คือโดนตัดชื่อเขาจะมีเรียกว่าชูซ็อกเช็คชื่อคือเขาจะปริ้นรายชื่อออกมาเลยว่าแบบมีใครบ้างที่ลงชื่อไว้อันนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังทีหลังว่าลงชื่อยังไงเนาะจริงจังอ่ะเหมือนสาวโรงงานยืนหน้าโรงงานตอนเช้าก็เดินมาเช็คทีละคนแล้วก็เช็คอุปกรณ์ที่เราต้องมีจะมีคนที่เรียกว่าแฟนเมเนเจอร์ไม่ใช่เมเนเจอร์ของน้องนะแฟนเมเนเจอร์ก็คือเมเนเจอร์ที่คอยดูแลแฟนคลับรันคิวพาเข้าไปในสถานีโทรทัศน์อ่ะเดี๋ยวนะสิ่งเนี้ยกูควรได้เงินปะหมายถึงแฟนคลับอะรู้สึกว่ากดมันเยอะมากเหมือนโดนจ้างมาไงไม่รู้แต่ว่าเราอยากดูนี่ไม่ใช่หรอแต่ก็จริงเราควรจะจ่ายตังค์เขาด้วยเพราะเราอยากเข้าไปดูมันก็วินทั้ง2 ฝ่ายอะไรเงี้ยแหละเขาก็จะมาเดินตามแถวแล้วก็จะมีประมาณอย่างน้อย2 คนที่1ก็จะเดินเช็คชื่อวาลิสลาเนี่ยขอดูบัตรประจำตัวประชาชนชื่อวาลิสลาจริงไหมเช็คอุปกรณ์ลงแซมหลุดแล้วคนที่2ก็จะถือเป็นกระดาษสติกเกอร์ที่แบบมีเบอร์แล้วก็มาแปะเขาจะมีเป็นการ์ดอะถ้าสมัยใหม่นะก็จะมีเป็นการ์ดแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะเป็นเอามาร์กเกอร์เขียนข้อมือเขียนเหมือนไปรอดอพอเขาเขียนชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมเธอก็ยังต้องยืนอยู่ในแถวนะส่วนมากเขาจะเริ่มปล่อยตอนประมาณครึ่งนึงเสร็จแล้วอะเขาก็จะเริ่มปล่อยครึ่งแรกๆทิ้งไปสมมุติเช็คเสร็จประมาณ8 โมงเขาก็จะบอกว่า8 โมงครึ่งมาเจอกันที่เดิมแล้วพอตอน8 โมงครึ่งอะแกก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้แกไปหาจุดเดิมไปเรียงเบอร์ให้มันเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็จะต้องยืนรออย่างนั้นไปอีกสักพักนึงประมาณครึ่งชั่วโมงบางทีก็ยืนรอไปชั่วโมงนึงคือด้วยความที่รายการอะเขาไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าเขาจะเริ่มอัดวงเรากี่โมงยิ่งเราอ่ะเป็นแค่คนที่ไปนั่งดูอ่ะก็ยิ่งต้องรอเขาไปใหญ่เพราะว่าเมเนเจอร์เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเรียกไปกี่โมงใช่เหมือนเขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เราพร้อมทุกวินาทีที่จะเข้าไปเพราะว่าทุกครั้งที่เข้าไปอ่ะเข้าไปถึงก็คือไม่ถึงอีก5 นาทีอ่ะน้องออกมาแล้วนะคือทุกอย่างมันต้องเร็วมากส่วนมากจะเช็คชื่อประมาณ2 ครั้งแล้วก็ได้เข้าจริงซึ่งสมมติว่ารอบแรกมาเช็คตรงเวลาแต่ว่ารอบที่2มาไม่ทันก็อาจจะต้องไปต่อแถวใหม่ก็คืออยู่ข้างหลังสุดโลกใบนี้โคตรโหดบอกเลยรอบแรกก็เหมือนกันสมมติว่ารอบแรกลงชื่อมาแล้ววริศราได้คิวที่5คิวดีมากรับรองวันนี้ได้เห็นสิวน้อยแต่วริศรามาสายแค่เพียง3 คิวตอนมาถึงเขาเช็คไปว่า8แล้วก็ไป500อะไรเงี้ยเรียนเชิญร้ายมาก แบบทุกอย่างแซมไม่อยากบอกหรอกเรื่องความตรงต่อเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากก่อนที่เขาจะเริ่มเช็คชื่อแฟนแมเนเจอร์เขาจะมี Twitter ของเขาใช่มีทุกวงจะมี Twitter แยกของแฟนคลับเป็นภาพลงรูปแบบสถานที่แปลกๆเป็นตึกๆอันนั้นคือสถานที่ที่แบบให้ไปเช็คชื่อเมื่อกี้บอกแล้วว่ามีเช็คหลายรอบใช่ปะถ้าถามว่าไปไหนได้บ้างรอนานขนาดนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วแต่สถานีด้วยบางสถานีก็คือรอบๆจะเจริญมากก็จะมีร้านกาแฟยิ่งหน้าหนาวจะทรมานสุดเพราะว่ามันหนาวมากพวกเนี้ยเขาไม่ให้เข้าไปรอในตึกด้วยคือทุกอย่างต้องแบบ
ข้างนอกหมดเลยแล้วมันจะหนาวมากซึ่งไอ้พวกเนี้ยก็น่ากลัวอีกเพราะว่าบอกเราว่ามาเจอกันอีกทีสมมติ8:30ใช่ปะแต่บางทีทีวีเขาเร่งมาเขาก็จะทวิตว่าแบบให้มาเร็วขึ้นต้องตั้งเตือนทวิตไว้ด้วยแล้วก็แบบพยายามไปที่ไหนก็ได้ที่รอบข้างคือแฟนคลับเหมือนกันเพราะถ้าเขาเคลื่อนปุ๊บเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกแล้วเราจะต้องเคลื่อนตามไม่งั้นคนที่เสียผลประโยชน์คือเราคนเดียวเรายิ่งชาวต่างชาติแบบเราบางคนแบบฟังไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าไม่ควรจะไปไหนใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้หรือว่าทริคสำคัญก็คือจำหน้าเมเนเจอร์ไว้แล้วก็อยู่แถวๆเขาแบนแต่ถ้าวันไหนโชคดีที่เหมือนมันจะมีน้องๆแวะมาหาข้างนอกปะอันนั้นเกี่ยวปะก็จะมีวันที่น้องออกมาข้างนอกแต่ว่าส่วนมากน้องจะออกมาตอนที่อัดเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าน้องจะออกมาเราจะรู้ล่วงหน้าเขาจะบอกตั้งแต่ตอนที่เราลงทะเบียนแล้วว่าวันนี้มีมีตติ้งแล้ววันนั้นก็จะเป็นวันที่ลงทะเบียนยากกว่าเดิมเพราะว่าทุกคนอยากมามีตติ้งอะไรระหว่างเนี้ยก็รออย่างเดียวจริงๆอะชีวิตคือการรอมากๆการเป็นแฟนคลับลุ้นที่สุดก็คือเราจะชอบปวดฉี่กันเว้ยคือเหมือนด้วยความที่มันรอมาเรื่อยๆโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเข้าใจปะมันก็จะเริ่มปวดฉี่แล้วมันก็จะเริ่มมีคนขอไปฉี่เหมือนเขาก็บอกไม่ได้ว่าอีก10 นาทีจะโดนเรียกอีก5 นาทีจะโดนเรียกบางทีมันก็ต้องวิ่งไปไกลสมมติมันมีคนนึงขอเขาก็จะพูดเลยแบบใครจะไปห้องน้ำไปเลยแล้วแบบจะเห็นเป็นกองทัพทุกคนแบบกันไปเข้าไปห้องน้ำอะถ้ามันเยอะเรากลับมาช้ามันอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราหายไปคนเดียวเรากลับมาช้าเขาจะเทเขาอาจจะเทเราใช่แล้วเราอาจจะเข้าไปในห้องอัดไม่ทันแล้วเพราะว่า once you get in ห้องอัดยูออกไม่ได้ยูขยับทำอะไรไม่ได้เลยนะถ้าใครรู้ว่าแบบฉี่บ่อยขี้บ่อยก็ขอแนะนำให้ใช้แพมเพิร์สผู้ใหญ่หรืออะไรก็ว่าไปทีนี้สมมติว่า9 โมงได้เข้าห้องอัดใช่ปะเขาก็จะมีเหมือนเป็นการ์ดคุณการ์ดก็จะมาบอกแฟนแมเนเจอร์ก็จะแบบลุกแล้วก็จะเป็นวินาทีที่แบบผัดแล้วก็บางทีมันลุกให้เราดีใจพอเข้าไปในตึกก็ให้รอต่อก็จะเข้าไปรออีกก็จะเกิดคนที่อยากจะฉี่อีกก็จะลุ้นกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วพอเราได้เข้าไปใช่ไหมมันก็จะเป็นห้องอัดในทีวีอะรู้สึกว่ามันใหญ่ไหมใหญ่จริงๆเราห้องอัดไม่ใหญ่เลยคือมันเล็กๆเนี่ยแหละแต่ว่าด้วยความที่กล้องมันวายหรือแบบวิธีการแพนกล้องอะไรของเขาอะมันก็เลยดูแบบมันทำให้ดูเป็นสเตจใหญ่จริงไม่ใหญ่เลยก็คือค่อนข้างใกล้มากก็จะแบบเป็นเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็จะมีโซนข้างหน้าที่ให้ยืนได้ที่เราเห็นกันในทีวีใครเบอร์เร็วกว่าก็จะได้ไปยืนข้างหน้าใช่ถึงแค่ไหนก็ปัดไปข้างหลังอะน้องก็จะออกมาเล่นประมาณ3 รอบเป็นอย่างต่ำเหมือนมันจะมีมุมกล้องรอบนึงเสียงรอบนึงอะไรก็ไม่รู้เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรอะแต่ว่ารอบสุดท้ายจะเป็นรอบที่เราต้องแบบเชียร์เสียงดังที่สุดเหมือนรอบสุดท้ายจะเป็นรอบที่จริงเขาก็จะแบบแฟนคลับเต็มที่เลยครับอะไรแบบเนี้ยแล้วแฟนแมเนเจอร์ก็จะมาแบบเสียงดังๆตะโกนเสียงดังๆนะอะไรแบบเนี้ยคือบางทีมันคือศักดิ์ศรีมากเลยนะเวลาที่ออกทีวีมาแล้วแบบวงนี้เสียงเบาวงนี้เสียงดังอะไรเงี้ยแล้วก็บอกไว้เลยว่าเวลาไปอัดพวกเนี้ยเขาจะห้ามเอาป้ายตัวเองไปเช่นเต็มผลิตป้ายขึ้นมาเขียนว่าจอนนี่หล่อจังอะไรเงี้ยห้ามคือทุกคนจะต้องเป็นป้ายออฟฟิเชียลเท่านั้นแล้วก็ห้ามตะโกนห้ามแบบไม่ใช่หล่อจังอะไรเงี้ยห้ามเราต้องอดทนแล้วก็เรื่องการอัดเสียงการอัดวิดีโออะพวกจริงจังอะสมมุติจะเริ่มอัดปุ๊บเขาสั่งเลยว่าให้เอามือถือเก็บคือมือถือห้ามวางบนตักคือสมัยก่อนยังพอมีนะจะมีรูปบ้านแฟนไซด์ออกมาแต่หลังๆมาเนี้ยสตริกมากถ้าเจอปุ๊บไล่ออกรอแล้วก็ตี 5อัดประมาณ3 รอบแต่ว่าจะบอกว่าแต่ละรอบร้องเสร็จรอบนึงเขาก็ลงไปนะเช็คมอนิเตอร์เช็คหน้าแล้วก็ขึ้นมาร้องเสร็จ3 รอบแล้วเขาก็จะพูดได้น้อยมากแบบโอ้กินข้าวหรือยังขอบคุณมากๆที่มาไปแล้วถอยแล้วบางทีรอบไหนไม่รู้ว่าโชคดีหรือไม่ดีนะคือบางคนเขาก็จะอยากดูบางคนก็จะไม่อยากดูก็คือบางทีอะเราจะได้ดูพร้อมกับวงอื่นซึ่งก็เป็นแฟนคลับของแต่ละวงมารวมๆกันสมมติว่ารอบนี้เป็น EXO ใช่ปะเขาก็จะให้แฟนคลับ EXO อยู่ข้างหน้า EXO เสร็จเขาก็จะเอาเราขึ้นมานั่งข้างบนแล้วก็เอาแฟนคลับวงต่อไปลงไปอยู่ข้างล่างวนลูปกันอยู่ในนั้นสักประมาณ3 วงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะได้นั่งดูคนอื่นด้วยเราจะสัมผัสได้ถึงความ loyalty ของทุกคนมากเว้ยทุกคนไม่กรี๊ดหรอไม่มันกรี๊ดไม่ได้หรอมันไม่สมควรเพราะว่าทุกคนก็แบบมาเพื่อคนนี้สมมติเรามาดูวันแล้วสมมติว่า EXO เดินขึ้นมาแล้วก็แบบเนี้ยไม่มีหรอถ้าเป็นวงที่แบบดังอ่ะจะมีรีแอคชั่นนิดหน่อยแบบเฮ้ยวงนี้มาอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นเราคงแบบคือห้ามแบบอังกอร์ห้ามแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีกฎนะว่าห้ามแต่แบบมันเหมือนเป็นมารยาทใช่มันเป็นมารยาทเอาจริงๆแล้วคนเกาหลีเวลาที่ไม่ใช่วงตัวเองขึ้นอ่ะไม่มองด้วยซ้ำปีครั้งนึงไปดูวงนึงแล้วก็เจอเป็นโบอาเหมือนตอนนั้นเขายังไม่ได้เอาแฟนคลับโบอาเข้ามาแล้วโบอาก็สวัสดีแล้วทุกคนก็สวัสดีนิดนึงก็จะมีคนรีแอคบ้างบางคนก็จะไม่รีแอคอะไรเงี้ยแล้วโบอาก็เลยถามว่านี่ไม่ใช่แฟนคลับเขาใช่ไหมว่าแบบถ้าเป็นแฟนคลับเขาแค่เขาเหยียบเท้าขึ้นมาก็กรี๊ดแล้วจนแฟนคลับเขาเข้ามาก็จะเป็นอีกบรรยากาศนึงพอเขาอัดเสร็จปุ๊บเราเข้ามาเร็วแค่ไหนเขาก็จะรีบไล่เราออกแค่นั้นเพราะว่าเขาต้องการให้วงต่อไปได้เข้ามาแล้วถูกปะจะแบบว่าเลยนากาชิเกโอนากาเซโอแบบนากาชิเกโออย่างเงี้ยแบบออกครับแฟนแมเนเจอร์ก็จะรีบมาต้อนเราต้อนอย่างเงี้ยจนถึงประตูหน้าสถานีก็คือออกไปพอเราออกไปปุ๊บทีนี้น้องๆก็จะถามว่าอ้าวแล้วรายการสดไม่มีอยู่จริงหรอมีก็คือรายการสดก็จะมีทีตอนเย็นรายการสดเรียกว่าเซงพังซงคนที่ได้เข้าตอนเย็นอ่ะจะมีไม่เยอะคือส่วนมากแล้ววงนึงอ่ะเขาจะให้มาอัดซานกประมาณ400 คนถ้าเกิดว่าเป็นวงที่แบบเล็กลงมาหน่อยก็จะ100 คน
คน150 200หรือสมมติว่ามี400คนใช่ไหมรายการสดจะได้เข้าแค่ประมาณ20คนว่าถ้าเราอยากอยู่เราอัดเซ็งพังทรงอ่ะก็ต้องรอไปอีกประมาณครึ่งวันเพราะสมมติอัดเสร็จมันจะประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยเขาจะนัดอีกทีประมาณ4 โมงอ้าวแล้วอันนี้คือลงชื่อก่อนวันก่อนหน้าเหมือนกันไม่อันนี้ก็คือต้องลงชื่อซานกต้องเป็นคนที่มา pre-recording ก็คืออยู่ตั้งแต่ตี 5จนถึงเที่ยงคืนก็จะมีคนเดินไปถามว่าวันนี้จะได้กี่คนก็บอกเขาไม่รู้คือเขาไม่รู้จริงๆเซ็งบังอ่ะคือไม่บังคับคือสมมติว่าแตมบอกว่าแตมไม่ได้แล้วแตมมีธุระแตมอยากกลับบ้านก็กลับได้แต่ถ้าแตมรู้สึกว่าวันนี้ได้คิว5ยังไงก็ได้เข้าก็รอคือเขาก็ให้ตามคิวให้ตามคิวเดิมใช่ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรไม่ตัดสิทธิ์อะไรแต่ว่าถ้าตอนเช้าลงชื่อไว้เราไม่มาโดนแบล็คลิสต์ประมาณ3 ครั้งมั้งแล้วก็จะโดนแบล็คลิสต์อะไรแบบนี้เพราะว่าได้แตมได้เบอร์30แล้วแตมก็แบบอ้าว30แบบก้ำกึ่งดีทีมากอยากทำอะไรที่มันก้ำกึ่งยังไงดีก็วันนี้อยากดูอะไรแบบเนี้ยเพราะเวลาดูเซ็งบังทรงได้ดูหลายวงเลยสมมติแตมเป็น D2B ก้ำกึ่งเขาจะบอกว่างั้นมารอก่อนเพราะว่าในบรรดา30 คนแรกอาจจะมีคนที่ไม่มาคิวก็จะรันขึ้นไปอีกซึ่งตามประสบการณ์เรามันรันนะระหว่างรอเซ็งบังก็ไปกินข้าวไปทำอะไรได้นะทีนี้ตอนเซ็งบังที่สนุกอีกก็คือมีหลายวงใช่ปะแล้ววงไหนได้เข้าก่อนจริงด้วยอ่ะเรียงตามอักษร A to Z หรือเปล่าหรือว่าเรียงตามปีเดบิวต์ให้เดาว่าทำไงวิธีการตัดสินแบบเกาหลีที่คนเกาหลีชอบทำวงไหนแกสุดได้เข้าก่อนไม่ฝ่ายหญิงฉุบโดยเฉพาะที่ Mnet อะเป็นร้านกว้างๆที่โปรดิวชอบถ่ายนะคือตรงนั้นแฟนคลับจะยืนอยู่ทุกวงเลยแล้วมันก็จะมีวินาทีที่แฟนแมเนเจอร์ไปแล้วก็โอน้อยออกที่ปกติแล้วในแฟนดอมอะมันจะมีคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันเกลียดกันเองอะในแฟนดอมมาเลยแต่วินาทีนั้นจะเป็นวินาทีที่แบบเหมือนทุกคนลุ้นรอหวยออกอะเบอร์อะไรแล้วจะเป็นแบบภาพแมเนเจอร์กลับมาแบบล็อกคิวดีแล้วแบบเนี้ยทุกคนจะแบบรักกันอะวันไหนช้าเขาก็จะเดินมาขอโทษซึ่งมันคือการโอน้อยออกปล่อยยิงฉุบอะเราก็ไม่ว่าเขาหรอกเหมือนเขาก็คงรู้สึกผิดเขาทำให้ดอมเราเข้าช้าอะไรเงี้ยก็ดูเป็นโมเมนต์แบบโมเมนต์ที่อบอุ่นเพราะว่าตอนช่วงเช้าจะแบบทำไมนี่มีคนไม่นี่มาสายไปแต่พอช่วงเย็นแบบว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างทุกรอบเลยเว้ยนั่นแหละเซ็งบังก็จะเป็นรอบที่เราจะได้ดูทุกคนจริงๆตั้งแต่พวกลูกี้เพลงช็อตอะไรเงี้ยเขาจะมาขึ้นหน้าพอมาถึงเริ่มวงที่อัดซานกไปแล้วอัดล่วงหน้าไปแล้วอะเขาก็จะเปิดจอที่อัดไว้อะให้ดูแล้วก็วงนั้นก็จะขึ้นมาด้วยร้องเบาๆขยับเบาๆเล่นแฟนคลับแต่คือที่คนที่ดูทีวีเห็นก็คือเป็นที่อัดไว้ใช่รายการประมาณ1-2 ชั่วโมงห้ามไปไหนเลยคือเข้าไปในประตูนั้นแล้วก็ต้องอยู่ในประตูนั้นตลอดไป forever and ever ก็เวลาไปสมัครงานก็บอกนะคะข้อดีของหนูคือหนูฉี่เก่งแล้วพอออกมาเสร็จปุ๊บก็ยังไม่จบไปรอส่งก็ได้แต่ว่าตอนรอส่งก็คืออันนี้ไม่เกี่ยวกับระบบซิสเต็มของแฟนคลับแล้วนะตัวใครตัวมันแล้วอะก็คือเขาปล่อยแล้วนานอะกว่าเขาจะออกมาซึ่งอันเนี้ยเราเพิ่งมารู้จากไปดูคลิปพี่แจโฮจากที่ฟังเขาเล่ามาศิลปินทุกคนอะต้องยืนรอโพงให้สตาร์ตอนรายการจบมันถึงช้าด้วยมั้งก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยากจะดูทั้งซานกเซ็งบังก็คือตั้งมาอย่างน้อยแบบ7 โมงแล้วก็ได้กลับบ้านประมาณ2 ทุ่ม2 ชั่วโมงเพื่อการเจิมที่ไม่ถึง20 นาทีให้อย่างมากครึ่งชั่วโมงก็ได้ถ้าสมมติว่าไปทุกรายการก็4 วันใช่เหนื่อยมากแล้วก็มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าซาฮูนกควาเมื่อกี้บอกว่าหนกควาแปลว่าการอัดภาพใช่ปะซาฮูแปลว่าหลังบางทีอะในอาทิตย์ต่อไปศิลปินเราอาจจะไม่ว่างอย่างเช่นมีช่วงนึงที่วันไปต่างประเทศบ่อยมากเลยแต่ว่าก็ยังมีวันอยู่บนรายการเพลงอันนั้นคือซาฮูนกอัดซาจอนเสร็จปุ๊บน้องก็จะไปเปลี่ยนชุดมาแล้วก็ฉากก็จะเปลี่ยนเป็นฉากใหม่แต่ว่าเพลงมันจะเป็นเพลงเดิมไงเขาโปรโมทเพลงเดียวใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นแฟนคลับก็แค่แบบแชนเพลงเดิมซึ่งบางคนก็ถามว่าแบบขนาดนี้เลยเหรอพวกเนี้ยเขาก็จะมีอินเซนทีฟเล็กๆก็คือสมมติว่าน้องมีรายการทั้งหมด15 ครั้งแล้วถ้าเกิดว่าเราไป15 ครั้งเลยเราจะได้สติ๊กเกอร์เบอร์ทุกรอบถูกปะเขาก็จะแจกของโพลารอยด์ที่แบบน้องถ่ายให้ก็มีลายเซ็นเราขอย้อนไปตรงตอนลงชื่อดีกว่าโอเคน่าสนุกจังเลยอยากลองไปทรมานบ้างจังเลยเอาแบบวิธีปัจจุบันก่อนนะแฟนคลับจะแบ่งเป็น2 ประเภทก็คือ1คงชิกคือแฟนคลับ Official กับ P คงชิก P แปลว่าไม่ P คงชิกก็คือไม่ Official ซึ่งคงชิกส่วนมากก็จะวัดกันด้วยบัตรแฟนคลับว่าเราเป็น Official หรือเปล่าต้องเป็น Official อันล่าสุดนะไม่ใช่แบบเป็น Official ตอนเขาปี 1แล้วแบบจะมาเข้าตอนเขาปี 5ใช่โอเคแล้วทีนี้สมมติว่าเราเป็นคงชิกมันก็จะมีเทียร์มีแรงสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่าแพจองซุนซอแพจองแปลว่าแจกซุนซอแปลว่าลำดับก็คือลำดับในการแจกคิวส่วนมากจะมีอย่างน้อย4 คิว 5 คิวอันนี้คือเอามาให้ดูนี่เป็นกระเป๋าที่เราใช้ตอนไปติ่งอินฟินิตนี่คือกระเป๋าใบนั้นเลยจริงๆดำมากๆอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในนี้เพราะว่าไม่งั้นเราลืมแล้วถ้าลืมก็คือเข้าไม่ได้เราก็จะมีประมาณนี้ของเราอันนี้บัตร Official ใช่ปะแต่อันนี้ของเราก็หลายปีแล้วอันนี้เป็นตอนรุ่น5ก็จะมีชื่อเราอยู่เว้ยแล้วสมมติว่าตอนที่สมัครไปบัตรยังไม่มาก็จะต้องปริ้นใบที่เราสมัคร Official ในอินเตอร์พาร์คต้องปริ้นใบนั้นไปแทนสิ่งสำคัญที่2ก็คือถ้าเกิดว่ามีอึงวอนบงแท่งไฟก็จะต้องเอาไปซึ่งไหนลองกดเปิดซิกดไม่ติดใช่ไหมกลับบ้าน
เช็คแท่งไฟดีๆนะ แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ได้เช็คทุกรอบหรอกแต่ก็จะมีบางวันที่ผีหอกแล้วก็แบบเช็คต้องเป็นอย่างนี้ต้องวิบวับวิบวับอะไรเงี้ยมี2อันนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสโลแกนมีผ้าเชียร์อย่างคือแล้วแต่วงนะอันเนี้ยว่าแบบเขาอยากได้อะไรบ้างอันนี้ก็ต้องมีใช่ปะถ้ามีรุ่นใหม่ออกมาก็ต้องมีรุ่นใหม่อะไรเงี้ยสิ่งต่อไปที่ต้องมีก็คืออัลบั้มที่ใช้คัมแบ็กในตอนนั้นข้างในนั้นจะต้องมีซีดีด้วยซีดีห้ามหายเขาเช็คเขาเปิดเช็คเลยแล้วเขาเอาสติกเกอร์แปะเลยว่าแบบใช้แล้วเขาไม่อยากให้ต้นแถวเอาไปให้ปลายแถวใช้ห้ามวนแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไปวันแรกๆอาทิตย์แรกๆอะซีดีน้องอาจจะยังไม่ออกใช่ปะต้องเอาใบจองมาต้องเป็นการจองในเว็บ Yes24 Interpark อะไรเงี้ยที่มีชื่อเรามีเขียนคำว่าเราซื้อซีดีไปแล้ว แล้วก็เวลาเป็นพวกเนี้ยต้องปริ้นหน้าล็อกอินมาให้ดูด้วยว่าสมมติแต่มีคิ้วถึกคือวาลิสลาอะไรเงี้ยยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อกี้ซีดีเขาเรียกว่าบันต้องมีอีกอันนึงคือวอนไปที่เราโหลดเพลง MP3 จากในเว็บที่ถูกต้องตามกฎหมายเมลอนต่างๆเว็บอะไรก็ได้ที่เป็นเว็บที่เขากำหนดไว้อะว่าจะต้องเป็นเว็บที่เอาเข้าชาร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเช็คเลยนะว่าในลิสต์ที่เราปริ้นมามีเพลงที่เขาต้องการหรือเปล่าส่วนมากอะเขาก็จะเอาแค่เพลงไตเติ้ลเมื่อกี้ทั้งหมดที่เป็นการปริ้นออกมาปริ้นเท่านั้นเปิดจากมือถือล็อกอินให้ดูต่อหน้าไม่ได้ยังไงก็ต้องเป็นกระดาษยังไม่หมดเหนื่อยแล้วว่ากลับบ้านใช่ไหมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชินบุญจึงก็คือใบ ID อ่ะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพาสปอร์ตซึ่งอันนี้คือสิ่งทั้งหมดที่เราต้องมีถูกไหมมันไม่ใช่ว่าแฟนคลับทุกคนจะเข้ามาในด้อมช่วงที่ซื้อของได้ครบทุกอย่างเขาอาจจะขายหมดไปแล้วเราเพิ่งมาชอบคนที่จะได้เข้าไปเป็นอันดับแรกๆก็คือคนที่มีทุกอย่างคนที่เป็นอันดับที่2ก็จะบอกเลยว่ามีอะไรบ้างก็จะลดลงมาเรื่อยๆแล้วแต่ที่ว่าอะไรสำคัญสำหรับเขามากกว่าแล้วก็ส่วนพีกงชิไม่ official ก็คืออาจจะมีของหมดเลยแต่ว่าไม่มีบัตรก็จะมีลำดับย่างลงไปอีกก็แล้วแต่ต้องไปดูกฎของแต่ละวงว่าเขาให้ใครเข้าวิธีการลงก็คือแล้วแต่วงไม่เหมือนกันอย่างบางวงบางค่ายเขามีเว็บของเขาก็ต้องเข้าไปคลิกเขาก็จะประกาศล่วงหน้าว่าจะเริ่มคลิกกี่โมงแล้วมันก็จะมีเพจให้คลิกขึ้นมาแล้วก็ไปคลิกแล้วก็บางทีคลิกเร็วไปก็เลยไป1 วิก็คือต้องกดใหม่แล้วก็แถวไปอยู่หลังๆเราอาจจะแบบมันสำคัญยังไงแค่ได้เข้าก็พอแล้วหรือเปล่าก็อย่าลืมว่าคิวพวกนี้สำคัญกับการเข้าเซ็งบังผ่านเวลาไปยืนคือเอาง่ายๆว่าวันนั้นถ้ามีอะไรแจกในจำนวนที่น้อยคนนั้นน่าได้ก่อนเสมอหรือว่าบางค่ายก็จะเป็นคอมเมนต์เข้าไปคอมเมนต์ในกระทู้ประโยคแรกต้องเป็นชื่อประโยคที่2เป็นวันเกิดประโยคที่3เป็นอะไรแบบนี้อันเนี้ยถ้าเรียงผิดตกรอบโอเคอันนี้เรื่องที่สนุกก็คืออันเนี้ยคือระบบสมัยใหม่ใช่ปะคือเมื่อก่อนเราต้องไปหาตามต้นไม้ไว้ทุกคนไปถึงที่มิลแบงค์แล้วพยายามหารอบๆมิลแบงค์มันจะมีกระดาษ A4 แปะไว้เว้ยก็จะเขียนว่าอาร์ตEXO เขียนชื่อ/วันเกิดแล้วก็ส่งเมสเสจไปซึ่งคนที่มาแปะก็คือแฟนคลับเว้ยที่มาคนแรกๆที่มายืนยันว่าแบบฉันมาก่อนเขาก็จะเป็นคนรับเมสเสจเหมือนเล่น Running Man ป่ะทุกคน ใช่ป่ะเขาก็จะส่งเมสเสจกลับมาว่าเบอร์100อันนี้คือเบอร์แกแหละเขาก็จะเอารายชื่อเนี้ยไปให้สตาฟตัวจริงที่จะมาใกล้ๆเวลาแต่คือสมัยเนี้ยไม่ค่อยมีระบบนี้หรอกเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเคยออกมาไงว่าทำไมถึงเอาแฟนคลับมายืนตอนกลางคืนดึกๆแบบนี้บางทีแฟนคลับคนแรกแม่งมาแบบตี 3อย่างเงี้ยไปวุ่นวายกับพื้นที่ของสถานีด้วยแบบหลายๆอย่างมันไม่ปลอดภัยด้วยมันเป็นเด็กด้วยอะไรแบบเนี้ยบริษัทก็เลยออกมาทำระบบเองหมดเลยที่เล่าให้ฟังมาเมื่อกี้ก็คือเหนื่อยมากแล้วถูกปะอายุแดงมันเหนื่อยยังไงอายุแดงมันเหนื่อยเพราะว่าการมันอย่างน้อย3 ชั่วโมงอะรายการมันยาวมากขนาดเมื่อกี้รายการชั่วโมงเดียวอัดทั้งวันแล้วอายุแดงจะอัดกี่วันเข้าใจปะกี่วันอายุแดดจัดในสนามกีฬาใหญ่ๆฉะนั้นเราเช้ามากเพราะอายุแดดเริ่มอัดเช้ามากแล้วก็ไกลมากรอรันคิวรอเข้าตอนเข้าก็ช้ามากเพราะว่าคนมันเยอะมีหลายดอมกว่าจะเดินเข้าไปกว่าจะตรวจของก็กฎเดิมก็คือเข้าไปแล้วห้ามออกเราถ่ายทั้งวันแต่ว่ามันไม่ได้แยกขนาดนั้นฟังก่อนจะมีโซนของตัวเองถูกปะแบบก็นั่งไปแล้วก็นั่งตามเบอร์อย่าชะล่าใจว่างั้นเราเป็นแค่คนที่200ก็ได้เปล่าไม่ได้อีกเพราะว่าถ้าไม่น่าพอเวลาที่เขาไปแข่งกีฬาอื่นเราจะไม่ได้ไปเพราะอายุแดดมันมีหลายกีฬาใช่ปะเราก็ต้องย้ายตัวใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแกได้เบอร์200แกก็นั่งอยู่ตรงนั้นรอดไปเราบางทีเขาก็ไม่อยู่เราก็ต้องนั่งปะไม่อยู่เวลานั่งอ่ะคือไม่ใช่ว่าออกไม่ได้เลยนะคือออกได้แต่ว่าช่วงที่เขาถ่ายจริงจังตอนงานเปิดอะไรเนี้ยออกไม่ได้แต่ว่าจะมีช่วงที่แบบเริ่มเบาลงแล้วที่เราจะเห็นว่าดาราชอบนั่งอยู่ตรงกลางมาดอนไปเกือบเข้าห้องน้ำได้แต่มันไกลอ่ะมันต้องออกไปไกลกินของกินเอาเข้ามาแจกของตอนอินฟินิตอ่ะไม่มีแจกทำไมน่าสงสารจังเลยเราบ้างวงเขาก็มาแจกเองนะคือข้างๆอ่ะเขาเดินขึ้นมาแจกส่วนด้อมเราอ่ะเหงามากคือมันเมื่อยมากเว้ยทุกคนคิดภาพต้องนั่งอยู่อย่างนั้นทั้งวันโคตรเมื่อยอ่ะเราไม่มีอะไรทำขนาดศิลปินยังเบื่อเราก็ต้องเบื่อปะแล้วเราก็ไม่รู้จักคนข้างๆไปมากี่ครั้งเราไปครั้งเดียวเราไม่ไปเลยเราเหนื่อยมากออกมาอีกทีก็คือฟ้ามืดก็คือมาฟ้ามืดออกฟ้ามืดก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรืออยากฟังเรื่องอะไรแนวๆนี้ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้ไว้จะมาเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอเจอไอ้พวกนี้ในคลิปต่อไปพูดปิดให้หน่อยดิปิดอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์และกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย